ใครที่กำลังมองหานาฬิกา GMT ต้องมาสนใจเรือนนี้เลยนะครับเพราะว่านี่คือ Nodus Contrail GMT สี Terra นี่คือหนึ่งในนาฬิกา GMT ที่เป็นกระแสมากที่สุดเรือนหนึ่งในตลาดตอนนี้ที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็โซลด์เอาท์ไปเรียบร้อยหลายสีแล้วนะซึ่งผมเองเนี่ยก็โชคดีซื้อทันมาเรือนหนึ่งนะครับคลิปนี้จะมาลงดีเทลกันว่าเรือนนี้มันน่าสนใจยังไงแต่ก่อนจะไปดูนาฬิกานะครับแน่นอนไปดูกล่องกันก่อนกล่องก็จะมาเป็นแบบแนวสี่เหลี่ยมบางๆแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดมาด้านในนาฬิกาก็จะนอนไปตรงนี้แล้วถ้าเกิดมีสายพิเศษเนี่ยก็จะเสียบมาตรงช่องนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นใบรับประกันนะครับมีการบอกว่าเทสมาในตำแหน่งต่างๆประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบเซอร์ประมาณนี้ตัวแบรนด์ Nodus เองเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ไมโครแบรนด์จากอเมริกานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าในไทยเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนนำเข้ามาขายอย่างเป็นทางการนะใครที่อยากจะซื้อเนี่ยอาจจะต้องซื้อเองจากต่างประเทศนะครับหรือว่าสั่งจากเว็บเขาโดยตรงหรือว่าเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวประเทศที่มีตัวแทนจำหน่ายก็ไปซื้อเข้ามาอะไรแบบนี้นะโดยที่เรือนนี้เนี่ยผมก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นตอนที่ไปเที่ยวนะครับพอดีว่าเขาจะมีร้าน HMS Watch นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายพอดีก็เลยไปซื้อมาเรือนหนึ่งราคาก็ใกล้ๆกับซื้อเองผ่านทางเว็บอเมริกาเลยนะครับไม่ต่างกันมากโดยที่ความน่าสนใจของเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอหลายคนเห็นรูปปั๊บนะจะรู้สึกตื่นเต้นและตกตะลึงมากๆนะครับเพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นนาฬิกา GMT ระดับพรีเมียมอย่าง Grand Seiko อยู่มากๆนะโดยที่สีที่เขาออกมาเนี่ยจะมาออกมาด้วยกันทั้งหมด4สีซึ่งสีที่ขายดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับซึ่งผมซื้อไม่ทันนะตัวนั้นหมดไปเรียบร้อยแล้วก็ลองลงมาจะเป็นตัวนี้นี่แหละที่เป็นหน้าปัดสีดำแล้วก็ขอบเบเซลทูโทนก็ขายดีมากๆเหมือนกันก็อันนี้ซื้อทันนะครับซึ่งรายละเอียดของนาฬิกาเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายจุดที่น่าสนใจมากนะอันดับแรกเนี่ยมาดูหน้าปัดกันก่อนนะหน้าปัดด้านในเนี่ยจะมาแนวเป็น texture สีดำแล้วก็ออกแนวขรุขระประมาณหนึ่งนะครับมีความแบบอารมณ์เหมือนพื้นถนนยางมะตอยนะครับแล้วก็มองไกลๆเนี่ยจะเห็นไม่ชัดมากแต่ถ้าเกิดมาเพ่งในดีเทลนิดนึงก็จะเห็นเป็นแบบ texture ชัดเจนมากๆแล้วก็มาร์เกอร์เนี่ยจะเป็นมาร์เกอร์ที่ทรงค่อนข้างจะแตกต่างกับนาฬิกาในตลาดประมาณหนึ่งนะคือจะเป็นมาร์เกอร์ตรงๆแล้วก็ตัดปลายแหลมมาตรงนี้นะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวแล้วก็เข็ม GMT เนี่ยก็จะมีหน้าตาที่แบบเป็นปลายลูกศรที่เป็นเหมือนลูกศรธนูนะครับเป็นหัวที่มีขาแฉกมา2ข้างแบบนี้นะครับเข็ม GMT ก็จะมีสีแดงๆนิดนึงด้วยนะแล้วก็ชื่อรุ่นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคำว่า Contrail แบบนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันภาพรวมหน้าปัดค่อนข้างจะดูมีเอกลักษณ์ดีนะดูแบบไม่ค่อยได้ซ้ำใครดีส่วนตัวโลโก้เนี่ยผมว่าเป็นโลโก้ที่เท่ดีนะดูมีความโมเดิร์นมากๆนะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันได้ลุคฟีลลิ่งนาฬิกาสมัยใหม่ด้วยแล้วก็ช่องวันที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพื้นสีดำแล้วก็ตัวเลขวันที่เนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆเลยด้วยนะครับก็ล้อไปกับสีรอบๆที่มันเป็นเอลิเมนต์เล็กๆน้อยๆที่เขาแจมเข้ามาส่วนตัวเครื่องของเรือนี้เนี่ยเป็น Miyota 9075นะครับก็เป็นเครื่อง GMT ที่เป็น True GMT นะก็คือเราสามารถตั้งค่าเข็มชั่วโมงได้เลยนะครับโดยตรงนะก็คือแบบนี้เวลาเราจะใช้งานแล้วก็คลายแม่มะยมออกมาก่อนนะหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับแล้วก็ดึงมาทีนึงไอ้จังหวะนี้สเต็ปแรกจะเป็นการหมุนตั้งค่าเข็มชั่วโมงเลยซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์มากนะครับเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศนะเพราะว่าสมมติว่าเราแลนดิ้งในประเทศที่เราไปถึงแล้วเราก็สามารถหมุนเข็มชั่วโมงเนี่ยปรับเป็นเวลาไทม์โซนนั้นๆที่เราอยู่ได้เลยนะครับแล้วก็เข็ม GMT สีแดงตรงนี้มันก็จะชี้ที่สเกลด้านนอกเพื่อบอกเวลาโฮมไทม์โซนก็คือเวลาในบ้านเรานั่นเองนะดังนั้นเราก็เหมือนแบบตั้งค่าได้ง่ายมากๆก็คือตั้งเข็ม GMT ตรงนี้ให้มันชี้ขอบด้านนอกเนี่ยเป็นเวลาประเทศไทยไปเลยถ้าเกิดเราอยู่ไทยนะครับแล้วก็เวลาไปต่างประเทศเนี่ยก็หมุนปรับแค่เข็มชั่วโมงแล้วพอเรากลับประเทศไทยปั๊บเราก็ปรับเข็มชั่วโมงกลับซึ่งถือว่าใช้งานง่ายมากนะครับอันนี้เป็นเครื่อง GMT ที่ใช้งานจริงแล้วเวิร์กสุดๆเลยแล้วก็ถ้าดึงมาจนสุดก็เป็นการหมุนตั้งค่าเวลานะครับแบบนี้นะมันก็จะเดินไปพร้อมกัน3เข็มประมาณแบบนี้ส่วนกระจกเนี่ยเป็นซัฟไฟร์คริสตัลที่มีการเคลือบแอนติรีเฟล็กโคตติ้งมาให้นะครับค่อนข้างจะชัดเจนมากนะเพราะว่าเวลามันเจอแสงตรงๆเนี่ยมันจะมีแบบความติดฝ้าสีม่วงๆออกมาเยอะแต่ว่าการเคลือบของเขาเนี่ยผมว่ามันจะมีแบบมุมแปลกๆบางมุมที่ผมเจอนะคือปกติเวลาเคลือบแอนติรีเฟล็กโคตติ้งมาเยอะขนาดนี้จนเห็นแบบเป็นสีม่วงๆแบบเนี้ยมันควรจะเคลียร์มากละแต่อันเนี้ยมันเหมือนมีมุมที่มันเคลียร์ไม่กี่มุมนะครับมันต้องเป็นมุมเงยๆนิดนึงที่แสงมาชิ่งแบบตกกระทบเป็นมุมเกือบจะฉากนิดนึงมันถึงจะดูใสดูเคลียร์แต่ถ้าเกิดเราหมุนนาฬิกาเนี่ยเข้าหาเรามากเกินไปจากเคลียร์เนี่ยมันจะเริ่มเป็นฝ้าสีม่วงๆมากขึ้นละนะครับซึ่งแบบมันประหลาดดีคือบางมุมก็เคลียร์จัดๆเลยแต่บางมุมก็ฝ้าเยอะเหมือนกับว่ามันไม่มีแอนติรีเฟล็กโคตติ้งมาให้เลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่แปลกดีมากนะไม่ค่อยได้เจอบนนาฬิกาเรือนอื่นเท่าไหร่นะครับแต่ภาพรวมถือว่าโอเคนะก็ดูกระจกใสๆอยู่นะบางมุมก็หายไปเลยเหมือนกันประมาณแบบนี้นะครับเนี่ยลองดูได้แล้วก็กระจกเนี่ยจะนูนขึ้นมาจากตัวขอบเบเซลนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็เป็นทรงบ็อกซ์เชฟประมาณหนึ่งนะครับก็สวยดีนะครับเวลามองด้านข้างจะเห็นความโค้งๆตัวขอบซึ่งแบบเวลารูปๆดูนี่ฟินมากนะถัดออกมาในส่วนของขอบเบเซลเนี่ยก็จะเป็นขอบ
สไตล์ GMT เลยนะสามารถหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ตัวคลิกก็ค่อนข้างจะแบบแน่นหนาแข็งแรงมากนะครับอันนี้ไม่หมุนเองโดยอุบัติเหตุแน่นอนนะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยสังเกตดูว่าจะดีไซน์เป็นตัวกระจกนะครับไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมหรือว่าเซรามิกนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเลเยอร์ของตัวอักษรซึ่งที่เราเห็นสีขาวทั้งหลายเนี่ยเป็นรูมาด้วยนะครับดังนั้นเรือนนี้เนี่ยเวลาเข้าที่มืดนะจะเรืองแสงขึ้นมาทั้งตัวขอบทั้งตัวมาร์กเกอร์ด้านในทั้งตัวอินเด็กซ์ทุกอย่างนะครับคือสว่างวาบขึ้นมาอลังการมากๆเป็น Super Luminova BGW9 ด้วยนะดังนั้นใครที่ชอบรูมเนี่ยเรือนนี้ถูกใจแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะมีดีเทลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้ด้านข้างตรงนี้ที่มันจะเป็นส่วนตัดระหว่างขอบสีดำกับสีขาวนะครับคือมันจะเป็นการหลบเลขมานิดนึงไม่ได้แบบมีการตัดตรงๆแบบสมมาตรบนล่างอ่ะซึ่งอันเนี้ยบางแบรนด์อ่ะเขาจะเลือกให้แบบผ่ากลางเลขไปเลยนะครับแต่ว่าบางแบรนด์เขาก็จะเลือกให้แบบเยื้องๆหลบลงมานิดนึงอย่าง Grand Seiko อ่ะก็จะเป็นวิธีแบบนี้นะครับก็คือขยับลงมานิดหน่อยไม่ได้ผ่ากลางเลขมากแต่ถ้าเกิดเป็น Rolex นะครับเขาจะผ่าตรงกลางเลยซึ่งไอ้ผ่ากลางเนี่ยจริงๆทำยากมากกว่านะเพราะว่ามันต้องแบบมีการแบ่งเลเยอร์ตรงกลางตัวเลขพอดีซึ่งแบบการผลิตมันซับซ้อนกว่าแน่นอนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยความที่มันไม่สมมาตรบนล่างอ่ะซึ่งถ้าเกิดบางคนไม่ได้ตั้งใจสังเกตอ่ะจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่ถ้าเกิดพอเห็นแล้วทีเดียวอ่ะว่าเฮ้ยสีดำมันมีพื้นที่ด้านบนมากกว่าด้านล่างสีขาวอ่ะบางคนจะติดนิดนึงละมันจะเริ่มแบบเฮ้ยมันแปลกๆมันนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ติดอะไรมากรับได้ก็โอเคนะครับอันนี้แล้วแต่คนเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะถ้าเกิดเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะลืมไปเองนะครับอย่างตอนผมซื้อมาแรกๆเนี่ยผมก็มองเห็นตลอดเลยนะครับรู้สึกว่าบนล่างมันแปลกๆแต่สักพักหนึ่งเราจะแบบไม่ได้สนใจตรงนี้ละนะครับเราจะเน้นมองหน้าปัดด้านไหนมากกว่าไอ้ตัวขอบมันเป็นแค่ส่วนประกอบที่แบบมาเติมเต็มให้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับส่วนขนาดเคสไซส์วัดออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40มิลเกือบจะเป๊ะนะความหนาเนี่ยทำมาดีมากนะครับเป็นนาฬิกา GMT ที่ค่อนข้างจะบางเลย 11.6 มิลเท่านั้นส่วนลักทูลักวัดจากเคส 45.9 แต่ถ้าเกิดว่าเอ็นลิงที่ยื่นที่สุดอยู่ที่ประมาณ52มิลส่วนน้ำหนักเวอร์ชันตัดสายออกไปประมาณนึงแล้วนะครับอยู่ที่132.8 กรัมส่วนฟินิชชิ่งของตัวเคสเนี่ยทำมาโอเคเลยนะครับคือส่วนขัดเงาเนี่ยโอเคนะสะท้อนได้ดีแต่ว่าความ distortion เนี่ยมันยังมีความเบี้ยวๆอยู่นะครับเพราะว่าทรงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นระนาบที่แบบมันตรงเป๊ะมากมันเป็นทรงที่มีความโค้งความมนอยู่ดังนั้นก็จะไม่ได้สะท้อนแบบเห็นอะไรชัดเจนแต่ว่าก็ถือว่าคุณภาพดีนะส่วนขัดด้านก็เห็นริ้ว texture ที่สวยดีใช้ได้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปเครื่องบินกำลังพุ่งทะยานไปแบบนี้นะครับแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่200เมตรตรงเม็ดมะยมก็มีโลโก้ดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับตัวเม็ดมะยมนี่ใช้งานง่ายมากนะไอตัวที่มันเป็น texture แบบนี้นะครับมันทำให้แบบกริปนิ้วเรามันหมุนได้ติดมือดีมากๆเลยส่วน A-Link ก็เป็น solid A-Link นะครับด้านหลังก็จะมี quick release มาให้ส่วนตัวสายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากนะจริงๆผมชอบคุณภาพตัวสายมากกว่าตัวเรือนอีกนะครับเพราะว่าลิงก์แต่ละลิงก์เนี่ยขัดมาดีมากๆนะเนียบมากๆเลยแล้วก็มีการลบเหลี่ยมมุมเก็บมุมที่ขอบด้านนอกมาแบบนี้นะครับเป็นเส้นวิ่งนำสายตาขัดเงามาโดยภาพรวมถือว่าคุ้มค่าสมราคามากๆนะครับแล้วก็บัคเกิลเนี่ยก็ทำมาดีนะคือเป็นบัคเกิลใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็บานพับเนี่ยมาแน่นหนามากแล้วเขาจะมีระบบในการที่เรากดตรงนี้ด้านในนะครับเพื่อคลายสายออกมาแบบนี้ได้นะครับทำให้สามารถขยับขยายสายได้นิดหน่อยเวลาเจออากาศร้อนๆเนี่ยก็คลายออกมานิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดแบบเข้าที่ล่มเข้าห้องแอร์แล้วข้อมือเราเล็กลงก็ขยับเข้าด้านในได้อันนี้ก็ดีมากอยู่บนข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับออกมาก็ประมาณนี้เรื่องฟิตติ้งโอเคมากนะครับแล้วก็เรื่องของลักทูลักที่มัน52มิลเมื่อกี้ตอนแรกเห็นตัวเลขแล้วแบบมันเหมือนจะกลางใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นความกลางที่มันอยู่ตรงนี้ละเพื่อนๆมันอยู่แบบข้างล่างๆแล้วมันยื่นลงมาเยอะแล้วดังนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันกลางอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นขนาดที่กำลังลงตัวมากแล้วก็ความแนบเนื้อความไม่มีช่องว่างตรงนี้นะครับก็โอเคเลยฟิตติ้งดีมากข้อมือเล็กใส่ได้อันนี้เป็นนาฬิกาที่เฟรนลี่กับคนข้อมือจิ๋วๆพอสมควรนะครับแต่ว่าแนะนำว่าเล็กสุดเนี่ยควรจะมาสัก 5.5 นิ้วเนี่ยน่าจะพอละนะครับเล็กกว่านั้นนี่เริ่มไม่ค่อยแนะนำละมันอาจจะเริ่มแทงๆเริ่มยื่นๆละแล้วก็เวลาอยู่บนข้อเนี่ยสิ่งที่มันจะรู้สึกได้เลยคือความเล่นเงาของตัวสายนะครับเวลาหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยโห texture มันเงามันสะท้อนแสงมันแวววาวมากนะคือแค่มองก็รู้แล้วว่าอันนี้คือนาฬิกาที่มีราคาแน่ๆนะครับคือทำมาดีเลยแล้วก็เวลาพลิกมาดูด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าบางมุมกระจกมันจะฟ้าๆนิดนึงแต่ว่าหมุนไปหมุนมาบางครั้งเคลียร์ละแต่ว่าขยับนิดนึงติดฝ้าอีกละนะครับมันจะมีฟีลลิ่งแบบนี้แปลกๆอยู่บ้างแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเฉพาะตอนอยู่ในร่มนะถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเรือเนี้ยไปออกแดดออกกลางแจ้งนะมันจะเห็นค่อนข้างจะใสกว่านี้เยอะเลยนะครับอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าแสงไฟในสตูดิโอมันทำมุมที่มันรีเฟล็กติดเงามาพอดีหรือว่าผนังห้องผมมันเป็นสีขาวพอดีมันก็เลยอาจจะเห็นแสงสะท้อนอะไรแบบนี้แต่ว่าใช้งานจริงถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่อะไรมากนะครับส่วนเรื่องหน้าตาโดยรวมตอนสวมใส่เนี่ยต้องบอกว่าดูเป็นนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงมากๆคือถ้าเกิดเราไม่ได้ดูยี่ห้อนะแล้วแบบเราด
ดูคุณภาพการผลิตดูหน้าตาดู mood and feel โดยรวมดูความเนี้ยบหลายๆคนอาจจะเดาถึงว่าเป็นนาฬิกาหลักแสนได้เลยนะครับอันนี้ผมว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากๆเลยเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวตายตัวแทนสำหรับคนที่ต้องการจะหานาฬิกาที่ได้กลิ่นอายเหมือนกับพวก Grand Seiko Sport ที่เป็น GMT ขอบ Bezel Two Tone ตัวเนี้ยให้ feeling ที่แทนกันได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยเบากว่ากันเยอะนะครับอย่างเรือนนี้เนี่ยตามหน้าเว็บขายอยู่ประมาณ800กว่าเหรียญนะครับคุณเป็นเงินไทยเนี่ยตกอยู่ประมาณ 29,000 บาทแล้วก็บวกภาษีนำเข้าบวกแวตบวกนั่นบวกนี่เนี่ยจะตีว่าซื้อได้ประมาณสัก 30,000 ต้นๆไม่เกิน 35,000 นะครับซึ่ง 35,000 เนี่ยโอเคมันก็จะมีนาฬิกา GMT ไมโครแบนด์อีกหลายเรือนที่เป็นตัวเลือกนะแต่เวลาเลือกเนี่ยเพื่อนๆต้องลองดูนะว่าเป็นระบบ True GMT หรือเปล่านะครับอย่างเรือนเนี้ยพอมันเป็น True GMT เนี่ยมันก็จะได้เปรียบเรื่องการใช้งานในต่างประเทศที่มันจะตั้งค่าได้ง่ายมากขึ้นนะเร็วมากขึ้นด้วยอย่างไซโก้ที่เป็น GMT ราคา10,000กว่าบาทอะไรแบบนี้อันนั้นตัวเครื่องจะเป็น GMT ปกตินะครับเวลาตั้งค่ามันจะยุ่งยากกว่านี้พอสมควรก็เลยอาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้นะถ้าเกิดจะเทียบเนี่ยอาจจะต้องไปเทียบตัวที่แบบเป็น True GMT หมุนเข็มชั่วโมงได้โดยตรงเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่องหน้าตาเนี่ยต้องยอมว่าเรือนนี้มันกินขาดจริงๆนะครับคือสวยจริงสวยแบบเวอร์ไปเลยนะครับสวยเกินราคามากๆใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ